สวัสดีครับ How are you สบายดีไหมครับสวัสดีมากครับพี่น้อง Doesn't Dr. Kim Sri look cool in his sunglasses ดรคิมซุเลยดูเท่ไหมครับมี so แว่น cool กันแดดด้วย So thank you Reverend Come on let's give another round of applause ข our อบคุณอาจาร national ย์กม leader ลมาก Reverend นะครับ Come ต้อง on ปรบมือให้กับอาจารย์กมลด้วยครับ and our Vice President Munoy thank you so much still working so hard น้อยครับก็ทำงานอย่างหนัก Pastor All good to see you my อาจารย์โอ brother นะครับ yeah and Reverend McLachlan thank you so แล้ว much ก็คุณอาจารย์คุณอมราไหมครับ and my family we have to offer our apology to all of you and also the Japanese choir because we came to church we thought church start at 10 so we came late but we thought just like an early music time so I'm sorry because very rude we are coming in when you're singing so let's give a round of applause to the Japanese ก็ผม choir ขอโทษด้วยพอดีว่าตอนที่ร้องมิชชันนารีญี่ปุ่นร้องเพลงอยู่นะครับผมก็เข้ามาพอดีเพราะคิดว่าเริ่มตอน10 โมงก็ขอให้ทุกท่านปรบมือนะครับให้กับทีมคณะร้องประสานเสียงมิชชันนารีของญี่ปุ่นด้วยนะครับ Thank you for your message Reverend Come on ขอบคุณสำหรับข่าวสารวันนี้นะครับอาจารย์กมลครับ and then I heard Reverend Come on was very excited about the events in America ครับผมก็ได้ยินว่าอาจารย์กมลเนี่ยตื่นเต้นมากๆกับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นที่อเมริกา so he asked me to share some word ก็เขาก็ขอให้ผมเนี่ยแบ่งปันนะครับบางอย่าง so I prepared a short just a short 2-hour lecture ผมก็เตรียมตัวเลคเชอร์ประมาณ2 ชั่วโมงสั้นๆนะครับให้กับทุกคน actually honestly I could speak for hours จริงๆแล้วผมก็พูดได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ but we have to respect that actually you know it's not lunchtime you have another 2 hours before lunch ก็เราต้องจริงๆมันยังไม่ถึงเวลาเข้าเที่ยงนะครับเรามีเวลาอีก2 ชั่วโมงก่อนจะเข้าเที่ยงนะครับ so I want to offer my respect to President Masaichi Hori Moriko Hori อยากที่จะแสดงความเคารพนะครับต่อท่านประธานโฮลิคุณมาริโกโฮลินะครับ and I know how much he is emphasizing witnessing รู้ว่าท่านเนี่ยเน้นย้ำถึงการเป็นพยานมากขนาดไหน and also investing in our next generation our second generation also และการลงทุนอุทิศทุ่มเทให้กับช่วยคนรุ่นถัดไปช่วยคนที่2ครับ so this is really right สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆครับ so please support President Hori he has a 40 nation 3.7 billion people ขอให้ทุกท่านสนับสนุนอาจารย์โฮลิท่านเองมี40 ประเทศที่ต้องดูแล 3.7 นะครับพันล้านคนที่ต้องดูแลนะครับ so if I can express the conclusion first ถ้าผมอยากที่จะพูดถึงบทสรุปก่อนละกัน is our victory will be completely rooted in unity with True Mother นั้นสิ่งที่ผมอยากสรุปก็คือชัยชนะของเรานั้นเป็นชัยชนะที่มาจากรากที่เป็นหนึ่งเดียวกับคุณแม่แท้จริง whatever victory you're imagining ชัยชนะแบบไหนก็แล้วแต่ที่คุณจินตนาการออกนะครับ if it's connected to God ถ้ามันเชื่อมต่อกับพระเจ้า it will be rooted in unity with True Mother มันก็คือชัยชนะที่เป็นรากเดียวกันกับคุณแม่ที่แท้จริง the question should be then what does that mean unity with True Mother คำถามก็คือมันหมายความว่าอะไรครับการเป็นหนึ่งเดียวกับคุณแม่ที่แท้จริง so I don't have to preach to you or teach you just it's my experience ก็ผมไม่จำเป็นต้องเทศให้กับคุณสอนคุณนะครับแต่ว่านี่เป็นมาจากประสบการณ์ของผม you know there's like maybe 3 types of unity right there's like duty and like right duty unity and kind of diplomacy unity ก็มันมีการรวมเป็น1-3 แบบนะครับก็คือรวมเป็น1สามัคคีกันเพราะว่าเป็นหน้าที่อันที่2ก็คือทางการทูตสามัคคีกันเป็นการทูต deepest unity is Pisangkom also good to see you always hiding halfway back good to see you ก็ดีใจที่ได้เจอนะครับพี่สัง and then the deepest unity is what และการรวมเป็น1ความสามัคคีที่ลึกซึ้งมากที่สุดคืออะไรครับ so actually for me this is all of these have their use but really this unity is the only one really ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ยมันก็มีการรวมเป็น1การเป็น1เดียวกันเนี่ยมันก็มีความหมายแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย
มันมีแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น This is like a blood unity ก็คือการรวมเป็นหนึ่งทางสายเลือดครับ meaning even you don't feel anymore the unity it's my problem my mission my blood I own my problem ก็ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สัมผัสถึงการรวมเป็นหนึ่งแล้วนะไม่มีอะไรไม่สามารถสัมผัสได้แต่ว่าคุณสามารถสัมผัสได้ว่าการรวมเป็นหนึ่งเนี่ยคือปัญหาของเขาก็คือปัญหาของเราสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือมันเกิดขึ้นในตัวเราด้วย Raise your hand if you have parents ยกมือขึ้นครับถ้าคุณมีพ่อแม่ครับ Okay some of you alien บางคนเป็นเอเลี่ยนเหรอครับ If your parents house burns down ถ้าบ้านของพ่อแม่ของคุณถูกไฟไหม้ you receive a text right now your parents house is burning down ก็คุณเหมือนกับจินตนาการว่าคุณได้รับข้อความว่าตอนนี้บ้านไฟไหม้บ้านพ่อแม่ของคุณไฟไหม้แล้ว What would you do right now คุณจะทำอะไรครับตอนนี้ Why กลับบ้านไปทำไมครับ To help ไปช่วยใช่ไหมครับ Why because of duty เพราะว่าอะไรครับไป or ช่วยเพราะ because อะไร diplomacy you want to look doing right thing เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หรือเปล่า or because it's your problem เป็นทางการทูตหรือเปล่าอยากแช่สร้างความสัมพันธ์หรือว่าเป็นปัญหาของเราเอง You desperate to make sure your parents are okay คุณนั้น maybe neighbors your family your village คุณจะทำอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับที่พ่อแม่ของคุณจะปลอดภัยที่เพื่อนบ้านหมู่บ้านของเราจะปลอดภัย You don't have any concept about not going straight away to help them คุณจะไม่มีความคิดอื่นเลยที่จะไม่อยากไปช่วย right ใช่ไหมครับ But you have a job Pastor O so if you tell Reverend come on I have to go to the south to my family my parents house burned down will Reverend come on say what are you talking about ก็แต่ว่าอย่างเช่นอาจารย์โอก็มีงานอยู่ใช่ไหมครับมีสิ่งที่ต้องทำแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไฟไหม้ที่บ้านที่อาจารย์โอ Will he let you go or will he you know ถ้าบอกอาจารย์กมลว่า Will he think you're strange ผมจะต้องไปช่วยบ้านผมที่ไฟไหม้อยู่อาจารย์กมลจะคิดว่าอาจารย์โอแปลกไปหรือเปล่าหรือว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้อะไรหรือเปล่าเขาจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่า Nobody would question ไม่มีใครจะตั้งคำถามแบบนี้เลย Why ทำไมครับ Because it's the most natural thing in the world เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดในโลกนี้ครับ Because it's your parents เพราะว่าเขาคือพ่อแม่ของคุณ Even if it's against the law for you to travel ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในทางกฎหมายเนี่ยผิดถ้าเราเดินทางไปตอนนี้ You would risk your life you would break the law to find your parents and help them แต่คุณก็จะเสี่ยงด้วยชีวิตแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายนั้นเพื่อจะไปช่วยพ่อแม่ของเรา Isn't that right ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง So why then is it strange to stand up for God ดังนั้นแล้วมันเป็นเรื่องแปลกตรงไหนที่เราจะยืนหยัดขึ้นเพื่อพระเจ้าล่ะครับ Why is it strange to stand up for true parents มันเป็นเรื่องแปลกตรงไหนที่เราจะยืนหยัดเพื่อพ่อแม่แท้จริงของเราครับ It's strange because maybe people can feel is that really my true parents มันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าผู้คนอาจจะคิดว่าเฮ้ย Nobody's going to doubt Pastor O to take care of his parents because we know that's his parents เป็นพ่อแม่ของเราจริงๆหรือเปล่าพ่อแม่ในจริงเนี่ยแต่ในทางกลับกันไม่มีใครสงสัยจันโอครับถ้าจันโอจะไปช่วยพ่อแม่ของจันโอเองใช่ไหม Unity with a true mother means that's my mom การรวมเป็นหนึ่งกับแม่คุณแม่แท้จริงก็หมายความว่าคุณแม่คือแม่ของเราครับ If my mom's house is on fire I don't need to hear some lecture or some sermon to inspire me to understand the importance of helping my mom put out the fire ถ้าแม่ของบ้านแม่ของเราไฟไหม้ผมไม่อยากต้องการฟังเลคเชอร์หรือว่าการเทศนาเกี่ยวกับว่าทำไมเราต้องไปช่วยบ้านแม่ของเราที่กำลังไฟไหม้อยู่ The solution is not rooted in the lecture or the education the solution is rooted in my relationship with my mom ดังนั้นแล้วการแก้ปัญหานั้นไม่ได้อยู่ที่เลคเชอร์การให้การศึกษาแต่การแก้ปัญหามันคือ So the question is what is my relationship with mom การแก้ปัญหาที่ความสัมพันธ์ของเรากับแม่ของ What is เรา my relationship with true parents นั้นคำถามคือว่าอะไรคือความสัมพันธ์ของเรากับพ่อแม่แท้จริงล่ะครับ So that's why for me unity with true mother means transformational rebirth that you can feel physiologically spiritually ดังนั้นแล้วนะครับ
การรวมเป็นหนึ่งกับคุณแม่แท้จริงหมายความว่าการที่เราเปลี่ยนผ่านตัวเราครับเพื่อที่จะสัมผัสถึงความสัมพันธ์ของพ่อแม่แท้จริงในร่างกายของเราเองในร่างกายฝ่ายหนัง If you are reborn, people feel something about you. ถ้าคุณเกิดใหม่มีการเกิดใหม่คนจะรู้สึกบางอย่างกับคุณครับ Also, when you are reborn, you know what's interesting? You see other people differently. The same people you saw yesterday, last week, even your family members, you see they're the same people. In some sense, you're the same person, but all of a sudden, you realize completely different. But they don't recognize, they don't know what changed. นั้นถ้าคุณได้รับการเกิดใหม่คุณเกิดใหม่เนี่ยคุณจะมองคนอื่นเปลี่ยนไปเป็นคนที่แล้วคนอื่นก็จะมองคุณเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันแต่ถึงแม้ว่าเรากับเขาเนี่ยในฝ่ายภายนอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าทัศนคติสิ่งที่เรามองไปนั้นจะแตกต่าง Witnessing means การเป็นพยานก็คือ showing others I have changed. การที่แสดงให้ผู้คนได้เห็นครับว่าผมนั้นมีการเปลี่ยนแปลง Witnessing, when you're witnessing from the place of transformational change, นั้นจริงๆแล้วการเป็นพยานถ้าคุณเป็นพยานในช่วงในสิ่งที่เรากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงพยายามเกิดใหม่อยู่นั้น the feeling is you're not trying to convince them. แต่ความรู้สึกหมายว่าเราจะไม่ได้พยายามที่จะเชื้อเชิญคนอื่นมา You're just naturally sharing your experience, your testimony. แต่คุณก็จะแบ่งปันเทสติโมนีของเราประสบการณ์ของเราอย่างเป็นธรรมชาติครับ So the question becomes, are we reborn? Are we really true parents? Children. นั้นคำถามก็คือว่าเราได้รับการเกิดใหม่แล้วหรือยังเราคือลูกของพ่อแม่แท้จริงจริงหรือเปล่าครับ When I went back to America, that's the eye I'm looking with this one. สิ่งที่ผมกลับไปอเมริกานั้นนี่คือสายตาของผมมอง Mother said, go to the Cheon and pray and ask Heavenly Parent for guidance what to do. นั้นคุณแม่บอกว่าให้ไปที่ชอนชิมอนและอธิษฐานและขอการชี้นำจากพ่อแม่สวน Heavenly Parent said two things, rebirth and Cheon. นั้นพ่อแม่สวนบอก2อย่างครับการเกิดใหม่และชอนชิมอน So I went to the Cheon. ผมก็เลยไปที่ชอนชิมอนครับ No plan. โดยที่ไม่มีแผนอะไรล่วงหน้า No agenda. ไม่มีหัวข้ออะไรทั้งนั้น No numbers, no goals. ไม่มีเป้าหมายไม่มีตัวเลข No strategy. ไม่มียุทธศาสตร์อะไรทั้งนั้นครับ Just these two things. มีเพียงแค่2อย่างนี้เท่านั้น So then, minute by minute, hour by hour, day by day, through the Cheon, Heavenly Parents revealing what to do. นั้นแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันนะครับพ่อแม่สอนได้เปิดเผยในสิ่งที่ผมจะต้องทำ So 40 days like that. 40 วันแรกเป็นแบบนั้นครับ And workshops, I was leading workshops personally. แล้วผมก็นำจัดเวิร์กช็อปเป็นการส่วนตัว Reading Mother's Word อ่านคำพูดคุณแม่ and praying in the Cheon. และอธิษฐานที่ชองชิมวอน And sharing Mother's Word that Mother's keeping in her heart for 60 years. แล้วก็แบ่งปันคำพูดของคุณแม่ที่คุณแม่เนี่ยเก็บมันไว้กว่าเป็นเวลา60 ปี And through that experience, I can see people changing. และโดยผ่านประสบการณ์เช่นนั้นผมสามารถเห็นผู้คนเปลี่ยนแปลงครับ Because of Mother's Word and Cheon. เพราะว่าคำพูดของคุณแม่และชอนชิมวอน Meaning, rebirth is centering on a true mother's womb in the era of Cheon. หมายความว่าการเกิดใหม่โดยมีศูนย์กลางอยู่ It's ที่ different. คันของมารดาในยุคสมัยชนกุกนั้น We แต are กต่าง not โดยสิ้ in น the เชิง wilderness. เราไม่ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารอีกต่อไปแล้ว We love manna and quail. I เรา know. รักมานาและนกพิราบใช่ไหมครับ We love our old leather sandals from the ชอบรองเท้า desert. เก่าที่เราใส่เดิน We love our ทะเลท old รายมา wineskin. You know, it has many badges and stickers and stamps on it from traveling around the wilderness. เราชอบถุงไวน์ของเราใช่ไหมครับเหมือนกับมี But ส it's ติ๊กเกอร์ time มีสแตม to ป์ put all of those things in a beautiful frame for มากมาย your museum แต่มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยเอา and บทเรียนเหล่า realize นั้น that we are in Cheon, a different time. เก็บไว้ใน different time กรอบแล้วก็ตระหนักว่าเราอยู่ในชนกุกในยุคสมัยที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง So ดังนั้น I witness American leaders and members changing, ผมเห็น centering on Mother's Word and Cheon. การเปลี่ยนแปลงของผู้นำของสมาชิกอเมริกาเปลี่ยน And then โดยมี another ศูนย์กลาง 40 days, 80 days like that, ศูนย์กลางที่คำพูดและชนชิบ bringing more and more from around the country. And then after 80 days, I started to visit the major community. นะครับแล้วก็80 วันผมก็คือนำเอาผู้คนมากมายมาที่ลาสเวกัสแล้วก็ให้การศึกษาหลังจากนั้นหลังจาก80 วันผมก็ไปในสถานที่ในชุมชนหลักๆใหญ่ๆ Which ต่างๆ community? The one that had
Chonchumon, active. ชุมชนแบบไหนชุมชนที่มีการactive นะครับในห้องอธิษฐานชนชิมอนมีการอธิษฐานตลอด And I encouraged every community to establish and settle the Chonchumon. และผมก็เน้นย้ำแล้วก็ส่งเสริมให้แต่ละชุมชนเนี่ยวางรากฐานนะครับ Now in America, I believe between 50 and 60 now settled around the country. 60 Chonchumon now expanded. ตอนนี้ในอเมริกาผมคิดว่ามี60ถึง80ชนชิมอนขยายออกไปเรื่อยๆอยู่ครับ When you read the testimonies of the members, เวลาที่เราอ่านเทสโมนีของสมาชิกครับ when they hear Mother's word, when they pray in the Chonchumon, they meet True Father. They have a revelation directly from heaven. เวลาที่เขาอ่านคำพูดคุณแม่อธิษฐานของชนชิมอนพวกเขาพบเจอกับคุณพ่อได้รับการเปิดเผยโดยตรงจากสวรรค์ครับ As a leader, what's my job is to minimize the space between the member and having that experience with the heavenly parent, with true parents. ใน That's ฐานะ my ที่เป็น main job. เป็นผู้นำนะครับงานหลักของผู้นำคือการที่เราจะ Remove the obstacle. ขจัดอุปสรรคต่างๆลดช่องว่างระหว่างสมาชิกกับพ่อแม่สอนให้พวกเขามีประสบการณ์พ่อแม่ Biggest obstacle can be me, the leader. So I have to be very careful. Remove the obstacle. So unity with the true mother, rebirth. It's not unity. It's a rebirth with the true mother in Chonilguk, and you can do centering on the Chonchimon and mother's word. เกิดใหม่ในกับคุณไม่แท้จริงในคันของไม่แท้จริงที่ห้อยฐานชนชิมวันโดยผ่านการอธิษฐานแล้วคุณสามารถที่จะศึกษาเรียนคำพูดของคุณแม่ได้ Do you believe? คุณเชื่อมั่นใช่ไหมครับ So after the youth event, mother brought us upstairs for lunch. และหลังจากที่กิจกรรมของเยาวชนเสร็จคุณแม่ก็พาเราขึ้นบันได around the table, and mother said, "Okay, Demian, pray." And then I prayed, and then I sat down, and then she said, "Okay, Demian, please give me your reflections." ก็หลังจากนั้นคุณแม่ก็เชิญไปนั่งนะครับแล้วก็บนโต๊ะกลมเสร็จแล้วอธิษฐานบอกว่าคุณเดเมียนอธิษฐาน Just after the youth event. ก็หลังจากอีเวนต์เยาวชนเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็เชิญขึ้นไปข้างบนแล้วก็ให้คุณเดเมียนอธิษฐาน When mother came out, when you go upstairs, everybody's standing waiting, and she's coming out of her bedroom. ในเวลาที่คุณแม่เดินออกมาจากห้องนอน And คุณ then แม่ there's ทุกคนก็ a dining table. ยืนต้อนรับใช่ไหมครับแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็มันเหมือนกับเป็นโต๊ะอาหารกลมๆ Every morning I'm there ทุกๆเช้าผมกินข้าวอยู่ที่นั่น for breakfast meeting, and mother's coming แล้ว out. ก็ประชุมตอนเช้าแล้วคุณแม่ก็เดินออกมา Mother's carrying so many burdens, right? จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยแบกภาระต่างๆมากมายใช่ไหมครับ But after the youth event, แต่หลังจากงานเยาวชนเสร็จปุ๊บ she came out. คุณแม่ก็เดินออกมาแล้วก็ I never saw a mother so satisfied. ผมไม่เคยเห็นคุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย She sat พึง down. พอใจขนาดนี้แล้วคุณแม่ก็นั่งลง You guys did good job. ทำได้ดีมาก Okay, please pray. โอ Okay, เคอธิษฐานแล้วก็ reflection ซะ tell me what you think. แล้วก็บอกมาว่าคิดว่าอะไร And then so I mentioned to True Mother, I said, Mother, already many people say, congratulations, good job, well done. นั้นคุณก็ผมก็บอกกับคุณแม่ว่าคุณรู้ไหมครับคุณแม่มีคนมากมายบอกว่าเป็นงานที่ดีมากเป็นแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ด้วยครับ But the only thing that matters is your word. Your love and your word is what made all of this happen. Nothing else. แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรักของคุณแม่คำพูดของคุณแม่มันทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย That's it. It's not complicated. เป็นแค่นั้นแหละครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย So this 120 days in America, I did 21 workshops. 21 workshops. ใน120วันในอเมริกาผมมี And that's 20 workshop 21 วัน21 ครั้ง 1,500 members. แล้วก็สมาชิกทั้งหมด 1,500 คนครับ And most of those members had a very good experience, like a changing experience. แล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่มีประสบการณ์ที่ดีมากคือประสบการณ์การเปลี่ยนแปลง One person in particular was Reverend Mark Abernathy. แล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง Reverend Mark นะครับ Abernathy. The Abernathy. same guy you're saying now. Abernathy, but you're saying Abernathy or something. คนเดียวกัน Abernathy. Abernathy Abernathy. He's talking all morning about Abernathy. Oh yeah Reverend Abernathy. Reverend Abernathy yeah You know, hi, my name's Mark Abernathy, and I'm your friend. เขาก็จะแนะนำ Mark ตัว Abernathy. Right? So, he's been working with us for 38 years. เขาทำงานกับเราเป็นเวลากว่า38 ปีครับ
And he's been sharing the blessing in his church แล้ for วเขาก็ many แบ่ง years. ปันเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการรับพรเขาพระพรของเขาในโบสถ์เป็นเวลากว่าหลายปี He also blessed like 4,000 couples. เขาก็ให้พรกว่า 4,000 คู่ He's a Chombo family actually. จริงๆแล้วเขาเป็นคู่ชนโบแหละครับ But แต่ว่า there's still like a separation between his church and our church. แต่มันก็ยังมีการแยกบางสิ่งบางอย่างของโบสถ์ของเขาเองกับโบสถ์ของเรา That's a long story. มันเป็นเรื่องยาวครับ Both sides. ทั้งคู่เลยทั้งสองฝ่าย He came to one of the workshops in Las Vegas. ครับเขาก็มาในเวิร์กช็อปที่ลาสเวกัส And then he came to the next one. และเขาก็มาอีกเวิร์กช็อป And then he came to the next one. และเขาก็มาอีกครั้งหนึ่ง And he started following me around the country. แล้วเขาก็เริ่มตามผมไปทุกๆประเทศเลยทั่วในอเมริกาเลย And so even though I was doing all the talking, และถึงแม้ว่าผมกำลังพูด actually he really helped me because I felt really with him all of Christianity was there. I felt. นั้นจริงๆแล้วเขาเนี่ยช่วยผมอย่างมากผมรู้สึกว่าในห้วงของชาวคริสเตียนทั้งหมดอยู่กับเขา So I was watching him. I was really interested to watch his reaction to what it is mother has to say. นั้นผมก็เลยดูเขาครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงเวลาที่คุณแม่พูดอะไรก็แล้วแต่ And he was saying, God is doing something right now, right here in America. The Holy Spirit is moving. Something is happening with the Spirit. นั้นเขาเองก็พูดกับปากว่าพระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่างนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นกำลังทำงานที่สหรัฐอเมริกา He was saying Christianity needs to hear this. เขาบอกว่าชาวคริสเตียนทุกคนจะต้องฟังสิ่งนี้ครับ The things that mother has been holding in her heart because if you say it you get in trouble in the Unification Church. He's saying this is what Christianity needs to hear. สิ่งที่คุณแม่พูดมาตลอดความจริงสิ่งที่คุณแม่เก็บไว้มาตลอดนะครับเขาบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ชาวคริสเตียนจะต้องมาฟังและได้ยิน Already 20 minutes I'm talking. ผ่านไป20 นาที Actually no, 10 minutes I'm talking. 10 minutes you're talking. ก็10 นาทีผมพูด10 นาที Thank you. ผมพูดเองขอบคุณครับ ผมพูด ผมพูด I speak. I speak. So anyway, the conclusion is งั้นบทสรุปก็คือ he changed. เขาเปลี่ยนครับ He had an experience that he never had before. เขามีประสบการณ์ที่ He เขาไม่เคยมีมาก่อน was reborn เขาเกิดใหม่ครับ through True Mother's words โดยผ่าน and คำ the พูดคุณแม่ Chonchimon. และโดยผ่านห้อยฐานชอนชิมอน He even missed Sunday service. He's supposed to go home for Sunday, right? เขานั้นจริงๆแล้วเขาต้องกลับไป I เท was ศที่โบสถ์ traveling เขา around. It's okay. My daughter can. It's okay. แกเขา I'm เขา telling you. เดินทางกับผมใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เป็น Something's ไรไม่เป็น happening ไร right here. บอกว่าลูกสาวผมจะจัดการเอง He said, แต่ว่าบางอย่างเกิดขึ้น When ที่ I นี่ go home, my children ask me, Dad, what happened to you? Now, My when I wife asked me, what happened to you? เวลาที่ผมกลับบ้านลูกของผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น I'm telling you, it's the whole spirit, you know. ภรรยาผมก็ถามว่าเกิดอะไร Something's ขึ้น happening right up here in America. เขาก็จะ Something's พูด going แบบนี้ on, you know. He feel it. มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมันอะไร Not because of academic PowerPoint presentation, because he feels the spirit and truth. That's what mother's saying. สัมผัสถึงจิตวิญญาณบางอย่างไม่ใช่เพราะว่าการนำเสนอโดยผ่าน PowerPoint แต่ว่าเขาสัมผัสทั้งฝ่ายวิญญาณบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณแม่พูดถึงความจริงจิตวิญญาณและความจริง So then, his family, what you're listening to is Christian minister's family who's been working with us for 38 years are testifying that their dad just changed. นั้นในครอบครัวของเขาเองก็บอกว่าผู้นำคริสเตียนที่ทำงานกับเรามา30 กว่าปีเนี่ยเขาเป็นพยานว่าพ่อของฉันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง He's being reborn. Why? เขาได้รับการเกิดใหม่เพราะอะไร That's unity. เพราะว่านั่นคือการรวมเป็นหนึ่งครับ And then his family came, his wife came. แล้วก็ครอบครัวเขาก็มาภรรยาเขาก็มา When we were in Washington, okay, during this a 3-day workshop, I'm giving a 3-day workshop. One of the things I'm reading to them is my final report to True Mother about Asia. นั้นก็ผมมีเวิร์กช็อป3 วันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมกำลังอ่านก็คือรายงานครั้งสุดท้ายในการทำงานของเอเชียของผมเองตอนนั้น In that report, I'm sharing some of the stories again about the HJ Love Offering. นั้นในรีพอร์ตนั้นผมก็แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราเก็บ Do you remember? แล้วก็ถวาย HJ Love Offering คุณจำได้ใช่ไหมครับ That was your offering. นั่นก็คือเครื่องบูชาของเราที่ถวายไป
when I share that report with the American members เวลาที่ผมแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับคนอเมริกา they feel like a crying this feeling พวกเขาก็รู้สึกหลั่งน้ำตา Mark Abernathy got up on stage and said I'm going to take this report back to my church นั้นมาร์คอาร์เบนาตีเขาก็เดินขึ้นมาบนเวทีแล้วเขาบอกว่าผมจะเอาการรายงานนี้ I'm ไปที่ going โบสถ์ของผม to tell my members ผมอยากที่จะบอกให้กับสมาชิกของผม what it is that the Family Federation members around the world are doing ว่าสิ่งที่สหพันธ์ครอบครัวแต่ละครอบครัวทั่วทั้งโลกกำลังทำอะไรอยู่ In the Asia report I talk about many things ในการรายงานของเอเชียผมพูดหลายอย่างครับ HJ Love Offering many things HJ Love Offering แล้วก็หลายอย่าง But Mark Abernathy was so moved that he said from now I want our church's donations because every member gives 10% his church ในโบสถ์ของเขารู้สึกเคลื่อน450 people หลังจากที่ได้ยินรายงานเขาก็จะบอกว่าหลังจากนี้นะครับการบริจาคของโบสถ์ของเขา450คนเนี่ยเขาจะถวาย His 10 รถตลอด standard is much better than us นั้นพื้นฐานของเขาเนี่ยดีกว่าเรามาก You know I asked him so in your church how many people are like a tithing he said oh you know 90% tithing online ก็ผมก็ถามเขาว่าในโบสถ์ของคุณเนี่ยมีกี่คนที่ถวาย And I asked him so what's the average you know percentage because you don't know how much people make but you can figure it out and so basically what average tithe do your members give นั้นผมก็ถามเขาว่าแล้วเงินบริจาค10 รถเนี่ยไทยเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ต่อคนเนี่ยให้มาประมาณเท่าไหร่ In our church like 3%เราก็บอกได้ว่าประมาณ In America ใช่ไหมครับในโบสถ์ของเรา Last time I calculated you don't know how much people make actually จริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่ารายได้ you can guess you can estimate แต่ละคนเนี่ยได้มาเท่าไหร่แต่คุณสามารถประเมินได้แต่ผมก็คาดการณ์คำนวณไว้ประมาณ 3% ของรายได้ทั้งหมด I asked Mark Abernathy what's the average you make he said 10% average แต่ผมก็ถามมาร์คอาเบนาตีว่าแล้วที่โบสถ์ของคุณล่ะเขาถวายกี่เปอร์เซ็นต์เขาบอก 10% and then he said and I told him so but they don't give other money as well he said no we do other fundraisers other activities or youth projects or building projects or you know missions overseas something like that they raise other money so there's tithing and then donations on top ก็เขาบอกผมก็ถามว่าแล้วคุณไม่ได้เก็บเหมือนกับว่าเงินในส่วนอื่นบ้างหรอเขาบอกไม่เรามีโปรเจกต์มากมายเลยเรามีส่งมิชชันนารีเรามีสร้างตึกทำสิ่งนี้เราก็สร้างเหมือนก็ขอหาทุนพิเศษในชุมชนของเรามาอีกเหมือนกับว่าเขาบริจาคเพิ่มคุณรู้ไหมทำไมชาวคริสเตียนทำเช่นนั้น because they feel really good to do that เพราะว่าเขารู้สึกดีครับที่ได้ถวายการบริจาค and then they become more successful และพวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น that's their experience อันนี้คือประสบการณ์ของเขาครับ and so I asked Reverend Mark Abernathy how did you raise that standard แล้วผมก็ถามคุณมาร์คอาร์เบนาตีว่าคุณ He said สร้างมาตรฐานแบบ I นี้ได้ met ไง each family one by one เขาก็ถามว่าผมก็ไปเจอ And I asked them แต่ละครอบครัวครับแล้วผมก็ถาม I loved them and I asked them ผมเหมือนกับว่าเขาก็ถามโดยตรงเลยเกี่ยวกับคุณจะถวายไทยไหมแต่ว่าถามด้วยความรัก and then he said from now our church donation is going to go everything to Family Federation แต่เขาก็บอกว่าจากนี้เป็นต้นไปการบริจาคในโบสถ์ของเราทั้งหมดจะส่งไปให้กับสหพันธ์ครอบครัวYou know, we've been working with the Christian ministers for many years and it's a wonderful foundation. But when you talk about money, that's another thing. คุณรู้ไหมครับเราทำงานกับโบสถ์คริสเตียนมากมายขนาดเรามีพื้นฐานที่ดีมากๆแต่เวลาที่เราพูดขอบริจาคเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ครับ That's a big deal. เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที So from that, I set up those 5 standard points for the meeting with Mother. หลังจากนั้นผมก็พูดเกี่ยวกับข้อที่เราตกลงกันไว้5ข้อที่เราจะไปพบเจอกับคุณแม่ And I told Mother, if only one pastor stands up to raise the flag, it's a great victory for America. นั้นผมบอกกับคุณแม่ว่าคุณแม่ครับถ้ามีพาสเตอร์1 คน I didn't promise Mother many things. เหมือนกับว่าติดตั้งธงชูธงของสหพันธ์ครอบครัวที่โบสถ์ของเขานี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ If just one pastor will do it, แค่ผู้นำคนเดียว it's a โบสถ์เดียว big breakthrough. มันเป็นสิ่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว Not just to be Chingu, John the Baptist ไม่ใช่เป็น Chingu. แค่เป็นเพื่อนเฉยๆเหมือนกับเพื่อนชอน To be really partner. แต่ว่าเป็น
to be one family, one blood. เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นสายเลือดเดียวกันจริง ACLC is very powerful, ๆนั้น ACLC นั้น but ยิ่งใหญ่มากค it's รับ like a separate room. แต่ว่ามันเหมือนกับห้องที่เป็นห้องแยกๆหลายๆ They ห้อง come to the stage and we congratulate true parents. Yes, wonderful. I love true parents. And then when they go back to the church, what are they preaching to the members? นั้นเขาขึ้นมาบนเวทีในงาน ACLC เขาพูด Something different. พ่อไม่แท้จริงยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าเวลาที่เขากลับไปที่โบสถ์เขาเองสิ่งที่เขาสอนกับสมาชิกเขามันแตก If they ต่างกัน receive the blessing, do they share the blessing? ถ้าเขารับพรจาก Some พ่อ of ไม่ them แท้จริงเขาแบ่งปันพระพรไหมบางคนครับ And then is it possible for a Christian church to have a Chuncheon? แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หรือเปล่าในโบสถ์คริส Already เตียนที่จะ America มี has ห้อย one คา like ชัน that ชิม now. อน First a church has opened a Chuncheon Christian church. ตอนนี้ในโบสถ์อเมริกามีแค่โบสถ์เดียวนะครับใน I โบส don't ถ์คริ know. สเตียน You can push now to PCLC. Oh, in America they're doing like this. But I'll tell you the truth. นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะ Between now and December, ผลักดันนะครับ PCLC ต่อไปแต่ว่าผมอยากจะ if บอกความจริ even งว่า one church can fulfill all 5 things completely, นั้นจนถึงตอนนี้นะครับจนถึงเดือนธันวา that's ถ้ามี my goal. โบสถ์เดียวสามารถบรรลุถึงใน5ข้อนี้ได้ And นะ I ครั want บ to go there personally นั่น and ก็คือ see. เป้าหมายของผมและผมอยากที่จะไปโดย You ตัวตรง understand? ผมเองและผมเห็น Next goal จริ is ง a 3 and 12, no problem. But ต่อไปก็เป็น first I 3 want to โบสถ์ really bring a 12 substance for a true mother. ๆจริงๆอย่างแรกผมอยาก Not ที่ถวาย duty, ถวาย not สิ่งที่เป็นแก่นสาร diplomacy, but substance. นะไม่ใช่เพื่อถวายเพื่อเป็นภาระหน้าที่นะครับเพื่อสิ่งอื่นใดแต่ว่าอย่างเป็นแก่นสาร Why is it possible? ทำไมมันเป็นไปได้ Not because of our cleverness, เพราะว่าไม่ใช่ความฉลาดความ because of ยิ่งใหญ่ข Heavenly องเรา Parent and the Holy Spirit. แต่เพราะว่าพ่อแม่สอนและพระวิญญาณ If บริ you สุทธิ์ unite with true mother, that's going to move the foundation you're working with. ถ้าคุณรวมเป็นหนึ่งกับคุณแม่แท้จริงมันก็จะเคลื่ Holy อนพื้นฐาน Spirit ทั้งหมด is ของ more เรา powerful than man's thinking. นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีพลังมากกว่าความคิดของมนุษย์ครับ So Mark Abernathy was moved to tears นั้นคุณมาร์คอับเบอร์นาตี and made his determination after hearing mother's words and praying in the Chonchimwan. He was the one, not my idea, his idea, to donate to the Family Federation Church. นั้นเขาเคลื่อนด้วยน้ำตานะครับหลังจากนั้น No Christian pastor ever said that เขา before. ติดตามพ่อแม่แท้จริงและเขาด้วยตัวเขาเองไม่ได้คนผลักดันแต่เขาจะบอก And บอ he กว่า did it เขาจะทำ after มัน hearing the report from Asia. นั้นไม่มีโบสถ์คริสเตียนไหนทำแต่ว่าเขาทำสิ่งนี้ตัดสินใจสิ่งนี้หลังจากที่เขาฟัง He การราย did งาน it ของ after เอ hearing เชีย what families and members like you throughout Indochina, South Asia, Central Asia, Greater China are doing for true parents, even though you face much bigger challenges than American เขา members. ทำสิ่งนี้เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่ครอบครัวพวกเราทุกๆคนสมาชิกทุกๆคนในเอเชียเนี่ยทำในแต่ละพื้นที่ต่าง When the American members hear what your challenges, they feel, oh, why do I complain about my problems? Really, I should think more about our brothers and sisters around the world. ๆเวลาที่สมาชิกชาวอเมริกาได้ยินปัญหาความท้าทายของเราแล้วเขากลับรู้สึกว่าทำไมเราต้องกังวลกับปัญหาของเราด้วยเราควรที่จะช่วยพวกเขา They're moved, their heart, they're to tears. พวกเขาเคลื่อนหัวใจของพวกเขาด้วยน้ำตาครับ So you can say งั้นคุณจะบอกได้ว่า that the report you got today from Reverend Kamon การรายงานที่คุณได้รับจากคุณ about จั the กรมล Christian ministers, เกี่ยวกับ การ the ทำงานของ final คริส event เตียน is like a room full of flags and Christian ministers saying, yes, we'll do, right? นั้นในงานสุดท้ายห้องเต็มไปด้วยผู้นำคริสเตียนแล้วก็ชูธงขึ้นแล้วก็ว่าใช่เราจะทำใช่ไหมครับ But I can tell you แต่ผมบอกได้เล that ย started with one man following me around the country like crazy มันเริ่มต้นจากคนห to นึ่งที่ listen ตาม to ผม True Mother's deepest words, ตามผมไปทั่วทั้งประเทศ pray in the ฟัง Chonchimwan, คำพูดของคุณแม่ and move อ to ธิษฐาน tears ในทาง about Chonchimwan you แล้วก็เคลื่อนด้วยหัวใจหลั่งน้ำตา and what เกี่ยว you're กับพวกคุณ sacrificing เกี่ยวกับสิ่ง to ที่คุ help ณเสีย true สละ parents. Even though you have very little things, you want to do great things. สิ่งที่คุณอยากที่จะช่วยพ่อแม่แท้จริงถึงแม้ว่าเราไม่มีอะไรเลยแต่เราอยากที่จะช่วยพ่อแม่แท้จริง Do you understand? คุณเข้าใจไหมครับ So please give Asia a big round of ขอ applause. ปรบมือให้กับเอเชียด้วยครับ So that's why now we have 5 GPA. These guys have many things to learn. So they came to learn because their job in the future is to lead others.
ดังนั้นเราก็เลยมี5สมาชิก5คนจาก TPA มาที่นี่นะครับพวกเขาก็มีอยากที่จะเรียนรู้มีสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากมายเพื่อที่จะนำคนอื่นๆในอนาคต Roland Platt is coming soon maybe to Nepal and he wants to open up a pathway for missionaries to Nepal I want these guys to visit at least briefly to Cambodia that's why Dr. Kimsri is hereเขาก็จะเปิดเส้นทางให้มิชชันนารีมาที่ประเทศเนปาลแล้วก็อยากให้พวกเขา5คนเนี่ยไปเยี่ยมสั้นๆที่กัมพูชา We should open up new pathways for American missionaries to go to the world เราจะเปิดหนทางใหม่ๆที่มิชชันนารีชาวอเมริกันสามารถเชื่อไปในทั่วทั้งโลกได้ครับ So as American missionaries ในฐานะที่เป็นมิชชันนารีจากประเทศอเมริกา Please think ขอให้ทุกท่านคิดครับ Number one we're all family อย่างแรกเลยคือเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับAnyway, naturally you can feel we love each other. คุณสามารถสัมผัสได้เรารักซึ่งกันและกัน But also we can think, what can we learn แต่ขอให้เรา from them, from each culture, ว่าเราสามารถจะเรียนรู้ในแต่ละวัฒนธรรม and what can we learn from the blessed families and leaders' faith in other countries? เราสามารถจะเรียนรู้ความศรัท Because ธา they had to climb over different mountains than you. ศรัทธาในครอบครัว They have to swim through different kind of ocean ในชีวิตของสมาชิกของเราเพราะว่าเขามี to ประสบ hold กา on รณ์ to ที่แต true กต่างกัน parents. เขาต้องข้ามพวกเขาว่ายน้ำในแต่ละที่ที่แตกต่างกันเพื่อ So ที่จะติด today ตาม you're เส้นทาง going ความ to เป็น get จริง a history report from Reverend Kamon เนี่ยคุณทั้ง5คนก็ about จะ Thailand. ฟังเกี่ยวกับแผนงานประเทศไทยประวัติศาสตร์ของประเทศไทย So in other words, everywhere we go, we can inherit something. นั่นหมายความว่า We ทุ can ก learn ที่ something. ที่เราไปเราสามารถจะเรียนรู้แล้วก็สืบทอดบางสิ่งบางอย่างได้ The other thing you have to think as American missionaries, อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดในฐานะที่ as เป็นมิชชันนารีอเมริกา representatives of America, ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวอเมริกัน you should be the ones with the highest standard of service for others. คุณจะต้องเป็นคนที่มีมาตรฐานการรับใช้ผู้อื่นที่สูงที่สุด And it's interesting that you're starting here in Thailand under my leadership. ก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าคุณเริ่มต้นในพื้นที่นี้ที่ประเทศไทย Because Thailand has a very high level of culture of a service for others. เพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีการรับใช้คนอื่น So you're going to have a competition who can love one another more. นั้นคุณใน5คนนี้ก็จะแข่งกัน You'll ครับ see how much ว่า even ใครจะรัก now คนอื่นได้มากก in ว่า the center how much they're preparing for you. นั้นในแต่ละ So ศูนย์เองคุณจะเห็นว่าเขาจะเตรียมตัวของเรามากขนาดเตรียมตัวต้อนรับเราได้ I want America to be known as the nation with the highest standard of hyojang. ผมอยากที่ประเทศอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีมาตรฐานของโคจองที่สูงที่สุด So just like you sacrificed for the hyojang love offering and many things you did to show your faith to True Mother, even though the last 3 years has been really difficult. ก็เหมือนกับสิ่งที่พวกคุณทำถวายการบริจาคให้กับคุณแม่โคจองลอฟลี่ให้กับคุณแม่ Even แท้ though จริง COVID, still you're conducting blessing ceremonies. Still you're going out to meet the villages. Still you're even conducting services and meetings online through Zoom every day. ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของโควิดคุณก็ยังมีพิธีการให้พรเยี่ยมครอบครัวในเผ่าต่างๆทำงานต่างๆมากมาย Many of you, I'm sure, wasn't easy to understand me or unite with me, but somehow I was told I was the greatest brainwasher for unity with True Mother, right? That was my, who said that? Somebody told me that was my title. Greatest brainwasher to unite with True Mother. So you united with that and you brought a great victory in Asia. Mother's really proud of you and you're actually inspiring American leaders. So that's why they sent their best children to help you and to learn from you and to create a foundation where many, many more can come in the future. นะครับก็จริงๆถึงแม้ว่าตอนในช่วงนั้นเนี่ยคุณจะต้องรวมเป็นหนึ่งกับผมในช่วงโควิดมันเป็นสิ่งที่ยากแต่คุณก็ทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าผมเนี่ยได้ชื่อว่ากลายเป็นคนที่ล้างสมองให้รวมเป็นหนึ่งกับคุณแม่แท้จริงได้ดีที่สุดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันใครให้ชื่อนี้กับผมนะครับแต่ถึงแม้ว่าดังนั้นแล้วนะครับประเทศอเมริกาก็ส่งลูกเทวพร5คนนี้นะครับเพื่อที่เขาสามารถเชื่อเรียนรู้ได้แล้วก็ So what's my conclusion? นั้นข้อสรุปของผมคืออะไรครับ Planning and strategy, all that's very important. การวางแผนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ But not so important. แต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญเลย Most important is, สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ are you คุณ personally ส่วนตัวคุณแล้ว transformed คุณ and มีการเปลี่ยน reborn แปลงเกิดใหม่ through True Mother's womb? โดยผ่าน in คัน this ของ era คุณแม่แท้จริงในยุคสมัยนี้ It's a process. มันคือกระบวนการครับ But if you're in this process, แต่ถ้าคุณอยู่ใน you กระบว will น be กา a ร person who is changing.
คุณจะสามารถจะกลายเป็นค You น will ที่เปลี่ยน start to look at others differently. คุณจะกลายเป็นคน You ที่ will มอง start คน to อื่นเปลี่ยนไป You will hear heaven's voice. คุณจะได้ยิน You can เสียงของส cultivate วรร this ค์ in the Chonchimon. คุณสามารถที่จะบ่ม Please เพาะ read สิ่งนี้ mother's ในชน words ชิ and มอน listen to mother's words ขอให้คุณ deeply. อ่านคำพูดคุณแม่แล้วก็ Don't- ฟังคำพูดคุณแม่อย่างลึก Don't ซึ้ be ง confused by the teachings and culture of the wilderness era. อย่าสับสน You're in คำสอน Chonilguk. ในยุค Mother's begging you to go forward. ถิ่นทุรกันดารเราอยู่ในยุคสมัยช Part น of กุก the house is burning and it needs water. คุณจะต้องไปข้างหน้าพ่อแม่บ้านของพ่อแม่ของเรากำลั Mother ง is ไฟไหม้ planting new seeds that need water. เราต้องการน้ำไปลดดับไฟ Water cannot stay still. น้ำไม่สามารถ Water อยู่นิ่ has งได้ to move. น้ำจะต้องเคลื่อนตลอด Let us move totally committed with one heart, with one blood with true เคลื่อ mother. นอย่างสมบูรณ์กับด้วยหัวใจและเลือด And เดีย the วกันกับพ่อแม่ miracles แท้จริ will ง unfold. และป And ฏิ the หารย์จะเกิด strategy ขึ้น will unfold. และ And แผน great การต่างๆก็ ideas จะ will มา come out. และไอ And a เดีย new ที่ดี culture ๆจะ will มา come out. และวัฒนธรรม Aju? ที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นวัฒนธรรมใหม่จะเกิดขึ้นอาจูไหมครับ That's my testimony. Thank you อั very นนี้ much. คือเทสติมอนีของผมขอบคุณมากครับ